ทำง่ายๆใช้แค่เขาบอกว่ามีคนมาทำอะไรอยู่เนาะคุณวิลเลียม สวัสดีครับผมวิลเลียมมีดีวันนี้วิลเลียมจะพาไปทำเมนูหมูง่ายๆในเมนูหมูกรอบในสูตรของวิลเลียมอร่อยได้ไม่ซ้ำเพราะวิลเลียมจำสูตรไม่ได้ เมนูหมูกรอบวิลเลียมจะนำหมู3ชั้นไปต้มในขั้นตอนแรกไปดูกันตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยววิลเลียมจะเอาหมู3ชั้นลงไปต้มให้มันสุกใช้เวลาต้มก็ประมาณ 5-10 นาทีหรือว่าเอาพอดูว่าเนื้อหมูมันสุกทั่วกันรอแป๊บนึงครับรอให้มันสุกโอเคหมูสุกเรียบร้อยแล้วนี่โอเคปิดแก๊สกันเลยเดี๋ยวเราเอาหมูลงแล้วก็ไปทำให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวในขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราต้มหมูเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาวิลเลียมก็จะเอากระดาษซับค่อยๆซับไปนะครับยังไม่ได้ทอดเลยน่าทานแล้วโอเควิลเลียมได้ซับน้ำจนเนื้อหมู3ชั้นที่เราไปต้มเนี่ยแห้งขั้นตอนต่อมานะครับวิลเลียมจะมาจิ้มหนังหมูกันทำไมเราต้องจิ้มการจิ้มหนังหมูเนี่ยทำให้เกิดรูพุนเวลาเราเอาไปทอดเนี่ยหนังเราจะได้กรอบและฟูยิ่งจิ้มเยอะจิ้มมากมันก็จะยิ่งฟูมากทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆทุกคนทำได้ครับลองทำไปดูพร้อมๆกันกับวิลเลียมเลยเวลาจิ้มเนี่ยเราต้องจิ้มตอนร้อนๆนะครับเพราะว่าถ้าเราจิ้มตอนเย็นเนี่ยหนังหมูมันก็จะแข็งแล้วเอาละวิลเลียมคิดว่าน่าจะได้ละพอประมาณโอเคเดี๋ยววิลเลียมจะขอบั้งหนังหน่อยนึงนะเพื่อเวลาเอาไปทอดมันจะได้สุกทั่วๆน้ำมันจะแทรกไปที่หนังโอเคต่อจากนั้นวิลเลียมก็จะใช้วิธีการหมักด้วยเกลือก่อนเกลือนี้จะเป็นเกลือธรรมชาตินะครับใครจะใช้เกลือปรุงทิพย์ก็ได้แต่ในสูตรของวิลเลียมเนี่ยวิลเลียมก็ชอบใช้เป็นเกลือธรรมดาแบบดั้งเดิมครับแบบดอกเกลือเพราะว่ามันจะมีความหวานของมันในตัวด้วยเค็มๆหวานๆของมันในตัวเรียกว่าถ้าเป็นเกลือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะแบบเค็มจ๋าเลยนะครับก็เอาเกลือเนี่ยอาบฉาบผิวไปเอาละเดี๋ยววิลเลียมจะเอาน้ำส้มสายชูนะครับที่ตัวผิวของหนังหมูนะครับเพื่อที่เวลาเราทอดเนี่ยหนังหมูมันจะได้ไม่กระเด็นเวลาเราทอดอาจจะใช้เวลาสักประมาณ5 นาทีรอสักครู่ครับตอนนี้ก็ได้เวลาสักประมาณ
5 นาทีที่เราตั้งเวลาไว้ในการใช้น้ำส้มสายชูหมัก เพื่อเคลือบผิวของมันหมูนะครับเวลาทอดมันจะได้ไม่กระเด็นลำดับขั้นตอนต่อไปสำคัญเลยการทอดไปดูกันเอาละครับน้ำมันที่วิลเลียมได้เตรียมไว้ร้อนได้ที่ละวิลเลียมก็จะเอาตัวตะแกรงนะครับเอามารองไว้เพื่อไม่ให้หมูมันติดกระทะและไหม้นะครับวิลเลียมก็จะเอาหมูลงมาแล้วนะครับชิ้นแรกแหมเป็นไงครับอีกไม่กี่อึดใจจะได้ทานของอร่อยกันแล้วในสไตล์ของวิลเลียมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่วิลเลียมใช้เวลาทอดครั้งแรกวิลเลียมจะใช้การทอดจำนวน2 ครั้งนะครับพยายามให้หนังหมูมันสุกก่อนเพราะว่าในส่วนของตัวหมูเนื้อแดงเนี่ยมันจะสุกง่ายอยู่แล้วส่วนตัวหมูขาว3 ชั้นเนี่ยมันใช้เวลานิดนึงแล้วเราต้องการที่มันกรอบฟูเดี๋ยวในระหว่างนี้เรารอให้หมูสุกนิดนึงหน่อยนะครับวิลเลียมก็จะขอยกดูหน่อยนี่มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เป็นไงครับโอ้นี่น่าทานสุดเลยวิลเลียมส่วนไฟที่ทอดเนี่ยเราก็ใช้เป็นไฟกลางนะครับยังไม่ต้องเร่งให้สุกมากถ้าไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้กรอบซะก่อนโอเคเนื้อหมูเริ่มทยอยสุกเป็นสีเหลืองทองแล้วสำหรับการทอดรอบแรกของวิลเลียมนะครับเดี๋ยววิลเลียมจะยกหมูที่ทอดเนี่ยลงไปพักให้เย็นตัวลงแล้ววิลเลียมก็จะทำการทอดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่2นะครับครับหลังจากที่เราทอดรอบแรกกันเสร็จแล้วเราตั้งพักให้หมูเย็นตัวลงตอนนี้ทีเด็ดสำคัญเลยของสูตรวิลเลียมทอดรอบที่2ในน้ำมันที่ร้อนนะครับมาเรามาดูกันรอบนี้จะใช้ไฟร้อนจัดเลยนะครับนี่ครับหมูกรอบหลังจากที่เราทอดรอบที่2เสร็จเดี๋ยวเราจะเอานำไปพักให้เย็นอีกสักนิดแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นสวยๆใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานไปครับหลังจากที่เราทอดรอบที่2กันเสร็จแล้วเราจะได้หมูกรอบหน้าตาแบบนี้เลยเราตั้งเสด็จน้ำมันเดี๋ยววิลเลียมจะหั่นหมูกรอบและใส่จานพร้อมเสิร์ฟทุกคนจะได้รับประทานความอร่อยของสูตรหมูกรอบวิลเลียมไปพร้อมๆกันครับหลังจากที่เราได้หั่นใส่จานเรียบร้อยเป็นไงครับพร้อมรับประทานหน้าตาสวยเชียวเดี๋ยวเรามาชมกันว่ามันจะอร่อยจริงไหมเรามาทานกันพร้อมๆกันเลยครับโอ้โหนี่ได้ชิ้นใหญ่เชียวทั้งอร่อยทั้งกรอบสุดยอดมากครับทำง่ายๆใช้แค่น้ำส้มสายชูเกลือแล้วก็ทอดแค่นี้เองไม่ต้องเอาหมูไปตากแดดด้วยแล้วได้กินของอร่อยหน้าตาแบบนี้เลยแล้ววันนี้เราก็ได้ทำเมนูหมูกรอบแบบหมูที่แสนอร่อยนะครับคลิปหน้าอยากชมเมนูอะไรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วเราไปทำเมนูนั้นกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
พื่อเป็นกำลังใจให้วิลเลียมด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่วิลเลียมมีดีอร่อยได้ไม่ซ้ำเพราะวิลเลียมจำสูตรไม่ได้